เมื่อเสียงแห่งความมืดเริ่มกระซิบคืนนี้คุณอาจไม่ได้หลับอีกต่อไปยินดีต้อนรับสู่ Midnight สยามถ้าคุณขึ้นแท็กซี่ตอนฝนตกหนักแล้วคนขับรู้ทางกลับบ้านคุณทุกซอยทั้งที่คุณยังไม่ได้บอกจุดหมายคุณจะกล้าถามเขาไหมครับว่าเขารู้ได้ยังไงเรื่องนี้เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งเธอชื่อเมย์เป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาคนหนึ่งในกรุงเทพมหานครคืนนั้นเป็นคืนวันศุกร์ฝนตกหนักตั้งแต่หัวค่ำถนนหน้าอาคารดำมันเงาไฟท้ายรถติดยาวเป็นเส้นสีแดงเสียงฝนกระแทกหลังคาป้ายรถเมล์ดังเหมือนมีใครเคาะไม่หยุดเมย์เลิกงานเกือบเที่ยงคืนคนในออฟฟิศกลับกันหมดแล้วเหลือแค่ไฟบางดวงกับเสียงแอร์เบาๆเหมือนลมหายใจของตึกเธอยืนอยู่หน้าตึกคนเดียวมือถือแบตเหลือ 7% แอปเรียกรถขึ้นราคาจนน่ากลัวแท็กซี่ว่างก็ไม่มีคันไหนยอมจอดฝนเริ่มสาดเข้ามาใต้กันศาสตร์รองเท้าของเธอเปียกปลายผมแนบกับแก้มตอนนั้นเองมีแท็กซี่คันหนึ่งค่อยๆชะลอเข้ามาเป็นแท็กซี่สีเขียวเหลืองรุ่นเก่าไฟว่างบนหลังคากระพริบกระจกหน้ามีหยดน้ำเกาะเต็มไปหมดจนมองไม่ค่อยเห็นหน้าคนขับรถหยุดตรงหน้าเธอพอดีเหมือนตั้งใจจอดรออยู่แล้วเมลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ฝนข้างหลังแรงขึ้นมือถือก็ใกล้ดับเธอเลยเปิดประตูหลังแล้วขึ้นไปนั่งข้างในรถมีกลิ่นอับของเบาะเก่าปนกับกลิ่นยาดมและกลิ่นธูปจางๆบนหน้าปัดมีพวงมาลัยดอกมะลิเหี่ยวๆแขวนอยู่มันแกว่งเบาๆทั้งที่รถยังไม่ออกตัวคนขับเป็นผู้ชายวัยกลางคนใส่เสื้อเชิ้ตสีซีดมองเห็นแค่ท้ายทอยกับใบหูด้านหนึ่งเขาไม่หันมามองเธอไม่ถามว่าจะไปไหนไม่พูดอะไรเลยมีแค่เสียงวิทยุเก่าๆเมย์กำลังจะบอกชื่อหมู่บ้านแต่รถกลับค่อยๆออกตัวไปก่อนเธอชะงักแล้วพูดขึ้นว่าพี่คะไปบางบัวทองนะคะคนขับพยักหน้าช้าๆแต่ไม่ได้ตอบรถแล่นออกจากหน้าตึกเข้าเส้นทางหลักฝนตกหนักจนมองข้างทางแทบไม่เห็นกระจกสองข้างเป็นฝ้าขาวเมย์นั่งกอดกระเป๋าไว้บนตักพยายามไม่คิดอะไรแต่ผ่านไปไม่นานเธอก็เริ่มรู้สึกแปลกคนขับไม่ได้เปิด GPS ไม่ได้ถามทางแต่เขาเลี้ยวถูกทุกครั้งเลี้ยวซ้ายตรงแยกที่เธอมักจะบอกคนขับให้เลี่ยงรถติดขึ้นสะพานเส้นที่เธอใช้กลับบ้านประจำเข้าเลนขวาก่อนถึงทางกลับรถถูกจังหวะทุกอย่างเหมือนเขาเคยขับเส้นนี้มาแล้วหลายครั้งเมย์มองโทรศัพท์แบตเหลือ 3%เธอพยายามโทรหาแฟนแต่สัญญาณขาดหายปลายสายมีแค่เสียงแล้วตัดไปในรถเงียบมากเงียบจนได้ยินเสียงที่ปัดน้ำฝนลากไปมาหน้ากระจกเหมือนเสียงอะไรบางอย่างกำลังขูดเล็บกับกระจกเมย์เริ่มมองคนขับผ่านกระจกมองหลังแต่แปลกครับกระจกมองหลังถูกปรับต่ำมากต่ำจนสะท้อนแค่เบาะหลังสะท้อนแค่ตัวเธอและความมืดด้านหลังไหล่เธอเมย์เห็นตัวเองในกระจกหน้าเปียกนิดๆตาเหนื่อยปากซีดแต่ข้างๆเงาของเธอเหมือนมีพื้นที่สีดำอีกก้อนหนึ่งนั่งนิ่งอยู่ตรงเบาะหลังฝั่งซ้ายเธอรีบหันไปมองไม่มีใครมีแค่เบาะหนังเก่าๆที่แตกลายกับหยดน้ำจากร่มของเธอไหลลงพื้นรถเมย์กลืนน้ำลายแล้วบอกตัวเองว่าแค่เงาแค่แสงไฟข้างทางแค่ความเหนื่อยรถแล่นต่อไปผ่านถนนเปลี่ยวช่วงหนึ่งสองข้างทางเป็นร้านที่ปิดไฟหมดแล้วมีแค่ป้ายโฆษณาเก่าๆไฟติดอยู่ครึ่งเดียวคำบางคำบนป้ายหายไปเหลือแค่ตัวอักษรกระพริบว่าเมย์เอนตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยแล้วถามว่าพี่เคยไปส่งแถวบ้านหนูหรอคะคนขับเงียบไปนานจนเธอคิดว่าเขาไม่ได้ยินแล้วเขาก็ตอบเบาๆเสียงแห้งมากเหมือนคนที่ไม่ได้พูดมาหลายวันเคยครับเมย์ขมวดคิ้วเมื่อไหร่คะคนขับยังมองถนนมือทั้งสองจับพวงมาลัยนิ่งๆเกินไปและพูดว่าคืนฝนตกแบบนี้ล่ะครับเมย์รู้สึกเย็นที่ท้ายทอยแต่ยังพยายามหัวเราะเบาๆหนูขึ้นแท็กซี่บ่อยค่ะพี่อาจจำผิดคนขับไม่ตอบวิทยุในรถเริ่มดังขึ้นเองเสียงซ่ากลายเป็นเพลงลูกกรุงเก่า
แต่เสียงเพลงยืดยานเหมือนเทปกำลังจะหมดแรงเมย์เอื้อมไปแตะกระเป๋าพยายามหา power bank แต่ในจังหวะนั้นเธอเห็นบางอย่างใต้เบาะหน้าเป็นของชิ้นเล็กๆสีเงินกลิ้งมาตามพื้นรถมันหยุดตรงปลายรองเท้าเธอพอดีเมย์ก้มลงมองมันคือกิ๊บติดผมกิ๊บสีเงินรูปพระจันทร์เสี้ยวหัวใจของเธอกระตุกแรงเพราะเธอเคยมีกิ๊บแบบนี้แต่ทำหายไปนานแล้วหายไปเมื่อไหร่เธอจำไม่ได้เธอค่อยๆหยิบมันขึ้นมาบนกิ๊บมีเส้นผมพันอยู่1 เส้นยาวสีดำเหมือนผมของเธอแต่สิ่งที่ทำให้เมย์ตัวแข็งคือด้านหลังของกิ๊บมีคราบสีน้ำตาลแห้งๆติดอยู่เหมือนเลือดเก่าเมย์เงยหน้าขึ้นทันทีพี่คะจอดข้างหน้าหน่อยค่ะคนขับไม่ตอบรถยังแล่นต่อไปเร็วเท่าเดิมนิ่งเท่าเดิมเมย์พูดดังขึ้นแต่เสียงยังสั่นพี่จอดค่ะหนูจะลงคราวนี้คนขับค่อยๆมองเธอผ่านกระจกมองหลังเมย์เห็นตาของเขาเป็นครั้งแรกตาคู่นั้นแดงก่ำไม่ใช่แบบคนร้องไห้แต่มันเหมือนคนที่อดนอนมานานมากนานจนลืมว่ากลางคืนควรจบลงเมื่อไหร่เขาพูดว่ายังลงไม่ได้ครับเมย์ตัวเย็นวาบทำไมคะคนขับตอบช้าๆยังไม่ถึงที่เดิมที่เดิมคำนี้ทำให้หัวของเมย์ปวดขึ้นมาทันทีเหมือนมีนิ้วเย็นๆกดลงกลางหน้าผากภาพบางอย่างแวบเข้ามาเสียงฝนเสียงเบรกกลิ่นน้ำมันกระจกแตกและเสียงผู้ชายคนหนึ่งพูดว่าอย่าหลับนะครับเมย์ยกมือกุมขมับหายใจแรงขึ้นเรื่อยๆเธอไม่รู้ว่าภาพพวกนั้นคืออะไรความทรงจำหรือความฝันแต่มันชัดเกินกว่าจะเป็นแค่จินตนาการรถเลี้ยวเข้าถนนเส้นหนึ่งเมย์รู้จักถนนนี้มันเป็นถนนลัดกลับบ้านเธอแต่เธอไม่เคยใช้ตอนกลางคืนเพราะมันเปลี่ยวไม่มีไฟข้างทางหลายช่วงและเมื่อ3 ปีก่อนเคยมีอุบัติเหตุใหญ่ตรงโค้งท้ายถนนเธอจำข่าวได้ลางๆแท็กซี่ชนต้นไม้ผู้โดยสารเสียชีวิตคาที่คนขับรอดแต่หายตัวไปหลังออกจากโรงพยาบาลเมย์เคยอ่านผ่านๆแล้วก็ลืมมันไปแต่ตอนนี้ถนนเส้นนั้นอยู่ตรงหน้าไฟหน้ารถส่องไปบนพื้นเปียกต้นไม้ข้างทางไหวตามแรงฝนทุกอย่างดูเหมือนกำลังรอให้รถคันนี้กลับมาเมย์เริ่มร้องไห้เธอพยายามเปิดประตูแต่มันล็อกเธอทุบกระจกแต่เสียงฝนกลบทุกอย่างมือถือดับไปแล้วเหลือแค่หน้าเธอสะท้อนอยู่ในกระจกหน้าต่างและเงาดำข้างๆที่ดูเหมือนนั่งใกล้กว่าเดิมเมย์ไม่กล้าหันไปแต่เธอได้ยินเสียงหายใจเบาๆอยู่ข้างหูซ้ายไม่ใช่เสียงของเธอไม่ใช่เสียงคนขับเป็นเสียงของใครอีกคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นมานานแล้วคนขับพูดขึ้นโดยไม่หันมาคืนนั้นคุณร้องไห้ทั้งทางเมย์นิ่งคุณบอกว่าอยากกลับบ้านฝนตกหนักขึ้นผมขับเร็วไปเสียงวิทยุซ่าดังแทรกแล้วคุณก็หลับเมย์สายหน้าน้ำตาไหลเงียบๆเธออยากบอกว่าไม่จริงแต่ในหัวของเธอกลับเห็นภาพตัวเองนั่งอยู่บนเบาะหลังคันนี้ในคืนหนึ่งที่ฝนตกหนักเหมือนคืนนี้เธอใส่ชุดทำงานชุดเดียวกันถือกระเป๋าใบเดียวกันมีกิ๊บพระจันทร์ติดอยู่บนผมเธอกำลังคุยโทรศัพท์กำลังบอกใครบางคนว่าใกล้ถึงแล้วหลังจากนั้นก็มีแสงไฟพุ่งเข้ามาเสียงชนดังสนั่นโลกหมุนกลับหัวทุกอย่างมืดและเย็นมากเมย์ค่อยๆแตะท้ายทอยตัวเองเธอรู้สึกถึงรอยนูนบางอย่างใต้เส้นผมรอยแผลเป็นที่เธอไม่เคยสังเกตทั้งที่มันอยู่ตรงนั้นมาตลอดเธอเริ่มจำได้ทีละนิดจำได้ว่าเคยตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาลจำได้ว่าแม่ร้องไห้ข้างเตียงจำได้ว่าหมอบอกว่าเธอรอดมาได้อย่างไม่น่าเชื่อแต่มีบางช่วงของความทรงจำหายไปช่วงตั้งแต่ขึ้นแท็กซี่จนถึงตอนลืมตาอีกครั้งเธอไม่เคยพยายามนึกถึงมันเพราะทุกครั้งที่นึกจะได้ยินเสียงฝนในหัวและเสียงคนขับพูดว่าอย่าหลับนะครับรถเริ่มชะลอตรงหน้าเป็นโค้งมืดโค้งเดียวกับในข่าวต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งยืนอยู่ริมถนนป
ปลือกไม้มีรอยดำยาวเหมือนแผลไหม้ที่ไม่เคยหายคนขับจอดรถตรงนั้นเครื่องยนต์ยังติดอยู่ที่ปัดน้ำฝนยังลากไปมาเมย์นั่งนิ่งไม่กล้าขยับคนขับปลดล็อกประตูแล้วพูดว่าถึงแล้วครับเมย์มองออกไปนอกหน้าต่างฝนตกจนถนนขาวไปหมดไม่มีบ้านไม่มีร้านค้าไม่มีคนมีแค่โค้งถนนต้นไม้และเงาสีดำๆบางอย่างยืนอยู่ใต้ฝนตรงตำแหน่งที่รถเคยชนเธอถามเสียงสั่นพี่พาหนูมาที่นี่ทำไมคนขับเงียบก่อนจะตอบว่าผมไม่ได้พามาคุณต่างหากที่เรียกผมทุกปีเมย์ชะงักทุกคืนวันนี้เขาพูดต่อคุณจะยืนอยู่หน้าตึกเปียกฝนขึ้นรถผมแล้วขอให้ผมพากลับบ้านเมย์หายใจไม่ออกคนขับค่อยๆหันหน้ามาเป็นครั้งแรกใบหน้าของเขาซีดมากด้านหนึ่งมีรอยกระจกบาดเป็นเส้นยาวแต่ดวงตาของเขาไม่ได้โกรธมันดูเหนื่อยและเศร้าเหมือนคนที่ติดอยู่ในคืนเดียวมันนานเกินไปเขาพูดเบามากแต่คุณไม่เคยกลับถึงบ้านเลยครับทันใดนั้นกระจกข้างฝั่งซ้ายมีเสียงเมย์ตัวแข็งเธอค่อยๆหันไปมองนอกหน้าต่างมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ผมเปียกแนบหน้าชุดทำงานเปื้อนเลือดและโคลนใบหน้าก้มต่ำมือข้างหนึ่งแตะกระจกและบนผมของเธอมีกิ๊บพระจันทร์สีเงินติดอยู่เหมือนกันทุกอย่างเมย์ไม่กรีดร้องเพราะเสียงทั้งหมดหายไปจากลำคอผู้หญิงคนนั้นค่อยๆเงยหน้าและเมย์ก็เห็นว่ามันคือหน้าเธอเองแต่เป็นหน้าเธอในคืนที่ไม่ควรรอดหน้าเธอที่ยังติดอยู่ตรงโค้งนั้นรอใครสักคนจำได้รอใครสักคนกลับมารับเมย์หลับตาแน่นน้ำตาไหลเธอได้ยินเสียงประตูรถเปิดได้ยินเสียงฝนดังชัดขึ้นได้ยินเสียงเท้าเปียกๆก้าวเข้ามาใกล้แล้วเสียงผู้หญิงคนนั้นก็กระซิบข้างหูเสียงเหมือนเธอทุกอย่างแต่เย็นกว่าว่างเปล่ากว่าถึงบ้านหรือยังเช้าวันต่อมามีคนพบแท็กซี่สีเขียวเหลืองจอดเสียอยู่ตรงโค้งนั้นประตูหลังเปิดค้างเบาะหลังเปียกฝนบนพื้นรถมีมือถือดับสนิทเครื่องหนึ่งและกิ๊บติดผมสีเงินรูปพระจันทร์ตกอยู่คู่กันแต่ไม่พบเมย์ไม่มีรอยเท้าไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีใครเห็นเธอเดินออกไปเจ้าหน้าที่เช็คทะเบียนรถแล้วพบว่าแท็กซี่คันนั้นถูกแจ้งตัดซากไปแล้วตั้งแต่3 ปีก่อนในคืนที่เกิดอุบัติเหตุส่วนคนขับเสียชีวิตในโรงพยาบาลหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงแต่สิ่งที่แปลกที่สุดไม่ใช่รถไม่ใช่คนขับและไม่ใช่การหายตัวไปของเมย์สิ่งที่แปลกที่สุดคือกล้องวงจรปิดหน้าตึกจากคืนนั้นมันจับภาพเมย์ยืนรอรถอยู่หน้าตึกตอนเที่ยงคืนฝนตกหนักไม่มีแท็กซี่คันไหนจอดรับไม่มีรถสีเขียวเหลืองผ่านไปเลยสักคันในภาพเมย์ยืนอยู่คนเดียวแล้วจู่ๆเธอก็ยิ้มเหมือนมีใครบางคนเปิดประตูให้จากนั้นเธอก็ค่อยๆก้มตัวเหมือนกำลังขึ้นรถทั้งที่ตรงหน้าเธอไม่มีอะไรเลยบางคนบอกว่าเมย์ตายไปตั้งแต่3 ปีก่อนสิ่งที่กลับมาใช้ชีวิตต่ออาจเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเธอที่ยังไม่รู้ตัวบางคนบอกว่าเธอรอดจริงแต่ทิ้งอะไรบางอย่างไว้ตรงโค้งนั้นและทุกปีในคืนฝนตกสิ่งนั้นจะเรียกเธอกลับไปเพื่อถามคำถามเดิมถึงบ้านหรือยังแต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าพูดหลังจากเมย์หายไปคนแถวนั้นเริ่มเห็นแท็กซี่คันเดิมบ่อยขึ้นมักจะจอดหน้าตึกออฟฟิศตอนดึกช่วงฝนตกหนักไฟว่างกระพริบกระจกหลังเป็นฝ้าและบางครั้งถ้ามองเข้าไปดีๆจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่เบาะหลังผมเปียกหน้าซีดกอดกระเป๋าไว้แน่นเหมือนเพิ่งเลิกนานเหมือนกำลังจะกลับบ้านแต่เธอไม่เคยมองออกมานอกหน้าต่างเธอเอาแต่มองกระจกมองหลังหนูยังไม่ได้บอกทางเลยเขารู้ได้ยังไงคืนนี้ถ้าฝนตกแล้วคุณต้องกลับบ้านคนเดียวจำไว้นะครับ
ก่อนขึ้นแท็กซี่ให้บอกจุดหมายก่อนเสมอเพราะถ้ารถออกตัวไปแล้วและคนขับเลี้ยวถูกทุกทางทั้งที่คุณยังไม่ได้พูดอะไรบางทีเขาอาจไม่ได้กำลังพาคุณกลับบ้านเขาอาจกำลังพาคุณกลับไปยังคืนที่คุณลืมไปแล้วและนี่คืออีกหนึ่งเรื่องหลอนจากมิดไนท์สยามถ้าคุณชอบเรื่องผีและเรื่องลี้ลับยามค่ำคืนอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องสยองครั้งต่อไปคืนนี้ขอให้คุณหลับฝันดีถ้าคุณยังกล้านอน